นี่ครับวันนี้เนื่องจากแห้งแล้งครับสูบน้ำนะครับใส่เป็นร่องนะครับปลูกมาได้5วันนะครับข้าวโพดยังไม่โผล่ดินเลยนะครับตอนนี้โอเคครับติดตามตอนต่อไป